ดับน้ำโขงที่ไหลผ่านจังหวัดหนองคายยังอยู่ในระดับวิกฤตแม้ทรงตัวเมื่อช่วงบ่ายวานนี้โดยยังต้องติดตามสถานการณ์ใกล้ชิดขณะที่จุดน้ำโขงเข้าท่วมถนนและพื้นที่การเกษตรริมฝั่งแม่น้ำโขงยังท่วมเหมือนเดิมด้านเทศบาลเมืองหนองคายติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่20เครื่องครอบคลุมพื้นที่เสี่ยงร่วมกับการเสริมเครื่องสูบน้ำขนาดเล็กเพิ่มอีก20เครื่องสำหรับการสูบน้ำออกจากบ้านเรือนประชาชนนอกจากนี้ยังได้มีแผนเพิ่มระยะทางการนำบิ๊กแบ็กทำพนังกั้นน้ำโขงจากเดิม4กิโลเมตรเป็น 5.7 กิโลเมตร